สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในแมปบวกหนึ่งการหลบหนีในกรอบนะคะทุกคนต้องขอโทษจริงๆนะคะคือเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาลงคลิปให้ดูนะคะทุกคนเรตติ้งอยู่ที่96นะคะส่วนคนใช้งานอยู่ก็คือ3,400คนนั่นเองโอเคค่ะทุกคนหน้าแมปก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนดูเหมือนว่าเขาจะมีอัปเดตด้วยนะคะทุกคนน่าจะเหมือนแมปบวกหนึ่งคีย์บอร์ดหรือเปล่าโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนพอเราเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนคือมันก็จะเหมือนแมปบวกหนึ่งคีย์บอร์ดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราชอบ UI มากๆแต่ว่าแรกๆอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงเดินนะคะทุกคนต้องประมาณ 4-5 นาทีนะคะเพราะว่าตอนเราอัดภาพกับเสียงมันไม่ตรงกันเลยนะคะทุกคนเราก็เลยต้องมาพากย์นะเสียใจมากๆเลยทุกคนตอนนี้เราเวล5แล้วนะคะทุกคนนี่แล้วมันก็จะมีเวลาเล่นด้วยนะคะทุกคนก็จะเป็นคูณ2สปีดเลยนะทุกคนเราคิดว่าแมปนี้ก็เป็นอีกแมปหนึ่งที่ทุกคนควรมาเล่นนะคะทุกคนเพราะว่ามันดีมากๆทุกคนนี่แล้วก็มีลู่วิ่งนะคะเป็นจุด AFK ชั้นดีเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราเวล20แล้วนะคะทุกคนสามารถกดเกิดใหม่ได้นะคะเราก็ทำการกดเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่แล้วเราก็จะมาฟาร์มเวลกันต่อว้าวเวลขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปสเตจแรกกันดีกว่านะคะทุกคนนี่สเตจแรกเลเวล1สามารถไปได้นะคะทุกคนคือเสียงวิ่งมันฟินมากทุกคนอยากจะบอกแล้วก็เสียงโดดฟินมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องลดเสียงก่อนนะเพราะว่า UI มันอันนี้นะอันนี้เขาแนะนำเวล23นะคะแต่ว่าเรามีแค่21นะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งนะคะทุกคนอันนี้แมปมันแอบกระตุกนิดนึงนะทุกคนเมื่อกี้เราโดดแล้วมันไม่ติดนะคะไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราไปใหม่ได้นะคะนี่เขาแนะนำให้เราไปเอาวิน1วินนะคะเราก็ต้องทำตามเควสที่เขาบอกกันไปก่อนนะคะทุกคนนี่ทุกคนคือเสียงตอนโดดฟินมากและนี่นะคะเราสามารถบวก2ความเร็วได้แล้วนะคะทุกคนนี่เลิศมากต่อไปถ้าเราจะบวก5ความเร็วนะคะเราต้องมี15วินเลยนะทุกคนและนี่เราจะทำการเกิดใหม่เลยเกิดใหม่เสร็จปุ๊บเราก็จะเดินอืดอาดแบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าจะมาคูณ2ต้อง25โรบัคนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็คูณ1ไปนะคะทุกคนพื้นฐานนะคะตอนนี้เรามีเวล30แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บวินกันเลยเก็บวินกันเลยคืออะไร ถือว่าเป็นความสนุกสนานแล้วกันนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บวินกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะทุกก้าวเราจะบวก9เลยนะคะทุกก้าวที่เราเดินนะคะก็จะบวก9ความเร็วนะโอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนอุ๊ยมีอะไรมาบังทุกคนเจอตุงซาฮูระเขาแนะนำเวล36นะคะแต่เรามี33นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งกันดีกว่านะคะทุกคนเราจะวิ่งให้มันถึงสัก38นะคะทุกคนคือเราต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะทุกคนคือภาพกับเสียงมันไม่ตรงกันคือเสียงมันไปเร็วกว่าภาพอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไรนะมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงเหยียบแบบฟินแล้วก็เสียงโดดฟินเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเสียงมันฟินแค่ไหนนะก็อย่าลืมเข้าไปในแมปได้นะคะแมปส่วนหน้าแมปนะคะคือเราตั้งเป็นหน้าปกนะคะสามารถไปพิมพ์แล้วก็ดูได้นะคะว่าหน้าปกเป็นยังไงนะนี่ค่ะทุกคนอันนี้เราก็กำลังโดนตุงไล่นะคะทุกคนนี่อุ๊ยอันนี้เป็นลาวาทับอันนี้เขาแนะนำเวล40นะคะทุกคนนี่ได้วิน5นะคะโอเคเราได้มา5วินแล้วนะคะถ้าต่อไปต้องการ15วินเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มวินก่อนนะคะ
นี่เราได้คูณ3มาแล้วทุกคนคือเลิศมาก เราก็จะกดเกิดใหม่เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาวิ่งใหม่นะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเวล40แล้วนะคะ เราก็จะผ่านด่านนี้ให้ได้นะคะทุกคนด่านนี้คือแอบยากอยู่นะคะ ก็คือมันจะมีเหมือนลาวานะทุกคนทับลงมาแล้วเราก็ต้องเดินตามแบบนี้เลยทุกคนเอาละจะผ่านไหมเอ่ยจะผ่านไหมจะผ่านไหมขึ้นบันไดขึ้นบันไดโอเคอ้าวอ้าวอ้าวเฮมิแหละ เอาล่ะทุกคนเราก็จะเก็บวินไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็ค่อยจะผ่านนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการหาวินเยอะๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เก็บให้ถึง15แล้วเราก็จะไปบวก9เพิ่มนะคะโอเคค่ะทุกคนเขาแนะนำเวล40นะคะตอนนี้เรา42เดี๋ยวเราจะวิ่งเพิ่มไปอีกนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามไปให้ได้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะรอมันตกลงมาแล้วเราก็จะวิ่งวิ่งไปพี่ตุ้นวิ่งไปพี่ตุ้นวิ่งอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะคะอุ๊ยจะทันไหมเอ่ยทันไหมทันโอเคว้าวทันด้วยบวก10วินเลยนะคะทุกคนแต่ว่าด่านต่อไปต้องการ เลเวล55เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราขอเก็บเลเวลก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เวล40แล้วนะคะเราก็เลยจะทำการกดใหม่นะแล้วก็ไปวิ่งต่อนะคะทุกคนตอนนี้เรามีวินพอที่จะซื้อบวก10ความเร็วแล้วนะคะตอนนี้เรามีวิน60แล้วนะนี่สามารถซื้อได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราวิ่งทีละ707เลยนะ อันนี้เราไปทำการซื้อออร่ามานะคะทุกคนเป็นออร่าเศษขนมปังนะนี่ก็จะบวกเพิ่ม800เลยนะคะทุกคนบวกเยอะมากอันนี้มันน่าจะคูณประมาณ2นะคะทุกคนแต่ว่าถือว่าคุ้มมากๆเลยนะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสเตจที่7หรือ6เนี่ยเดี๋ยวทุกคนอะตอมจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาต้องการเลเวล55นะตอนนี้เรามี59แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราทำการวิ่งหนีลาวานะคะทุกคนมาดูกันว่าเราจะผ่านไหมโอ้โหลาวาอีกไกลมากๆเราผ่านแล้วนะคะทุกคนนี่บวก80วินเลยนะคะต่อไปเขาต้องการ65วินนะแต่ว่าเรามีแค่59ก็รับวินไปก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีเงิน292แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้ออีโก้นะคะ250เป็นขี้อายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสวมใส่กันเดี๋ยวนะทุกคนสวมใส่แล้วลองวิ่งอุ๊ยทำไมมันเป็น3,000ทุกคนมันผสมกันได้อุ๊ยสวยมากเป็นหัวใจกับเศษไฟอุ๊ยสวยมากๆเลยอ่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงฟินๆแต่ทุกคนสามารถลองไปเล่นกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปใหม่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย